วันนี้จะมาสอนเทคนิคในการเปลี่ยนสีใบไม้นะครับจากภาพอย่างเงี้ยให้เป็นภาพอย่างเงี้ยวันนี้จะมาสอน2วิธีครับ Preview ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Photohack นะครับเรื่องการเปลี่ยนสีใบไม้เป็นเรื่องที่ผมได้รับข้อความหลังไมค์แล้วก็คอมเมนต์เยอะมากว่าให้ช่วยสอนเทคนิคนี้หน่อยแล้วที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่มีโอกาสได้สอนได้ทีนะครับวันนี้ถึงเวลาแล้วครับที่ผมทำคลิปนี้นะครับโดยจะมาสอนเทคนิคในการเปลี่ยนสีใบไม้เนี่ย2วิธีโดยวิธีแรกก็คือเราจะใช้ Hue and Saturation เนี่ยในการไปเปลี่ยนสีใบไม้สีใบไม้ก็คือสีเขียวเราจะเปลี่ยนสีเขียวให้เป็นสีที่ต้องการนะครับวิธีนี้ง่ายและเร็วส่วนวิธีที่2เนี่ยเราจะใช้การทำ Selection การเลือกส่วนที่เป็นใบไม้หรือว่าส่วนที่ต้องการแล้วเรามาทำการเปลี่ยนสีด้วย Hue and Saturation เหมือนกันนะครับวิธีนี้ก็ไม่ยากนะครับแต่จะใช้การ Selection เล็กน้อยนะครับอาจจะมีขั้นตอนเยอะกว่านิดหน่อยแต่ก็รับรองว่าไม่ยากเดี๋ยวเข้าไปที่ Photoshop กันนะครับเข้ามาใน Photoshop นะครับผมมีภาพที่เตรียมไว้2ภาพก็คือภาพนี้แล้วก็ภาพนี้นะครับถ้าใครอยากจะโหลดเพื่อที่จะทดลองทำตามเนี่ยก็สามารถโหลดได้ที่ลิงก์ใน Description ข้างล่างนะครับโหลดไปทดลองทำตามกันได้สำหรับเครื่องมือที่ผมจะใช้ในการเปลี่ยนสีใบไม้นะครับก็คือเครื่องมือที่เรียกว่า Hue and Saturation Hue and Saturation เนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้คลิกเข้ามาแล้วก็เลือกตรง Hue and Saturation ตรงนี้พอคลิกเลือกเข้าไปก็จะมีหน้าต่าง property ของ Hue and Saturation ขึ้นมานะครับตัว Hue and Saturation เนี่ยคือเครื่องมือที่เอาไว้เปลี่ยนโทนสีของภาพนะครับ Hue and Saturation เนี่ยคือเครื่องมือที่เอาไว้เปลี่ยนโทนสีของภาพโดย Hue ก็คือสีถ้าผมเลื่อน Hue ไปทางซ้ายหรือไปทางขวาจะเห็นว่าสีในภาพเนี่ยถูกเปลี่ยนนะครับและจะเปลี่ยนไม่เท่ากันเห็นไหมครับส่วน saturation ก็คือความสดของสีถ้าปรับไปทางขวาสีก็จะสดมากปรับมาทางซ้ายสีก็จะสดน้อยจนกลายเป็นสีขาวดำนะครับส่วน lightness ก็คือความสว่างของสีนั้นๆถ้าปรับมาทางขวาสีนั้นก็จะสว่างมากปรับมาทางซ้ายสีนั้นก็จะสว่างน้อยอันนี้คือเครื่องมือ hue and saturation แล้วเครื่องมือ hue and saturation เนี่ยก็คือเครื่องมือที่เราจะใช้ในการเปลี่ยนสีใบไม้ในครั้งนี้นะครับถ้าอยากจะรีเซ็ตนะสมมุติว่าปรับไปปรับมาแล้วอยากจะรีเซ็ตก็ดับเบิลคลิกที่ตรงชื่อของเครื่องมือทุกอันนะครับจะเครื่องมือจะรีเซ็ตทีนี้นะครับในการเปลี่ยนสีใบไม้เนี่ยถ้าผมใช้ฮิ้วในการเปลี่ยนจะเห็นว่าสีทุกสีเนี่ยมันโดนเปลี่ยนมันกระทบหมดเห็นไหมครับตัวสีทุกสีเนี่ยผมปรับตัวฮิ้วมาทางเนี้ยตัวถนนตัวเส้นถนนตัวใบไม้เปลี่ยนหมดเลยซึ่งมันไม่ใช่เป้าหมายของการเปลี่ยนสีใบไม้อย่างเดียวสีทุกสีโดนหมดมันมีเทคนิคที่จะทำให้สีเขียวก็คือสีใบไม้เนี่ยเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับก็คือเราจะใช้เครื่องมือที่เป็นนิ้วตรงนี้นะครับนิ้วแล้วก็มีลูกศรซ้ายขวาเนี่ยคลิกเข้ามาไอ้ตัวเนี้ยเขาเรียกว่า target adjustment ถ้าคลิกเข้ามาปุ๊บแล้วเอาเมาส์มาวางที่พื้นที่ทำงานของเรารูปภาพของเราเราจะเห็นตัวหลอดดูดสีตรงนี้ขึ้นมานะครับให้เอาไปจิ้มที่สีของใบไม้ที่ต้องการก็คือสีเขียวนะครับเราไปจิ้มที่สีเขียวตรงนี้ผมจิ้มตรงนี้พอจิ้มที่สีเขียวเสร็จสังเกตที่ตรงนี้นะครับก่อนหน้านั้นก่อนที่จิ้มเนี่ยมันอยู่ที่มาสเตอร์นะครับมันอยู่ที่มาสเตอร์ก็คือถ้าปรับไปเนี่ยมันเปลี่ยนทุกสีแต่เมื่อผมจิ้มไปที่สีเขียวนะครับตัวตรงเนี้ยมันจะเปลี่ยนเป็นกรีนก็คือถ้าคลิกเข้ามาดรอปดาวน์ตรงเนี้ยมันจะเป็นสีหลักในวงล้อของสีนะครับคือสีหลักที่มันรวมกันแล้วมันทำให้เกิดสีทั้งหมดเนี่ยนะครับมีแดงเหลืองเขียวไซยันก็คือสีฟ้าบลูคือสีน้ำเงินแล้วก็มาเจนต้าก็คือสีม่วงบานเย็นพวกนี้คือสีหลักแล้วสีใบไม้เนี่ยโทนหลักมันคือสีเขียวแต่มันไม่ใช่สีเขียวอย่างเดียวเพราะว่าใบไม้ในส่วนที่โดนแสงเนี่ยลองเดากันดูนะครับว่ามันเป็นสีอะไรมันไม่ใช่สีเขียวอยากรู้ว่าเป็นสีอะไรเนี่ยก็เอามือเนี่ยไปจิ้มอีกนะครับผมลองจิ้มในใบไม้ในส่วนที่โดนแสงตรงนี้พอจิ้มไปลองสังเกตตรงนี้นะครับมันมีสีเหลืองด้วยใบไม้ตรงนี้จะมีโทนเขียวและเหลืองแสดงว่าสีที่มันเป็นสีหลักในใบไม้ก็คือสีเขียวและสีเหลืองเพราะฉะนั้นเราก็จะมาปรับตัวสีเขียวและสีเหลืองหลังจากเราจิ้มเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ผมจิ้มที่สีเหลืองเราก็มาปรับที่ตัวฮิ้วตรงนี้ปรับไปทางซ้ายพอปรับมาทางซ้ายเสร็จตัวสีใบไม้ที่มีโทนสีเหลืองเป็นหลักสีมันก็จะเปลี่ยนผมปรับมาทางซ้ายตอนนี้สีมันเริ่มออกม่วงๆแดงๆละแล้วผมจิ้มอีกนะครับอยู่ที่นิ้วตรงนี้คลิกไปที่นิ้วให้ตัวไฮไลท์มันอยู่ที่นิ้วแล้วก็ไปจิ้มสีเขียวแล้วผมก็ปรับเครื่องมือฮิ้วมาทางซ้ายอีกตอนนี้ใบไม้เปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วนะครับ
และมันมีส่วนตรงนี้นี่ที่มันเป็นรากไม้ตรงนี้อยากจะให้มันเปลี่ยนสีด้วยก็ไปจิ้มเหมือนเดิมให้มีเครื่องหมายตัวหลอดดูดสีตรงนี้จิ้มเข้าไปมีสายยันอยู่ในนี้ด้วยใช่ไหมครับแล้วก็ปรับสายยันก็เปลี่ยนโทนตอนนี้สีทั้งหมดเปลี่ยนโทนละเปลี่ยนโทนละต่อไปเราก็มาจูนตัว saturation กับ lightness เพื่อที่จะให้สีมันเป็นสีที่เราต้องการผมลด saturation ลงหน่อยนะครับผมลด saturation ลงหน่อยในส่วนของสายยันแล้วก็ไปจิ้มตรงนี้เอาสีกรีนก็ลด saturation ลงหน่อยแล้วก็จิ้มไปแถวตรงเนี้ยที่มันเคยเป็นสีเหลืองเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้วก็ลด lightness แล้วทีนี้เราก็มาจูนแล้วครับจูนโทนสีที่เราต้องการว่าให้อยากเป็นสีออกแนวใบไม้เสียนสีมันก็จะออกแนวสีน้ำตาลส้มๆใช่ไหมครับเนี่ยก็ปรับโทนอยู่ประมาณนี้ตัวสีเขียวนี่ก็ปรับโทนปรับ saturation ลงหน่อยตัวสายันละคราวนี้เรารู้แล้วว่าโทนหลักมันมีเหลืองเขียวแล้วก็สายันแล้วก็มานั่งจูนโทนเพื่อที่จะให้ได้โทนใบไม้เปลี่ยนสีที่ต้องการแต่ทีนี้นะครับพอเปลี่ยนได้สีที่ต้องการแล้วเราจะเห็นว่าที่พื้นตรงเนี้ยที่พื้นตรงเนี้ยสีมันเปลี่ยนด้วยเพราะในช่วงของเงาเนี่ยมันมีสีที่มันอาจจะอยู่ในช่วงไซยันช่วงกรีนช่วงเยลโล่แล้วมันกระทบด้วยเราไม่อยากให้ถนนตรงนี้มันเปลี่ยนสีเราอยากจะให้คงสีเดิมนะครับถ้าดูสีเดิมเนี่ยเราก็เอาเมาส์มาวางที่ดวงตาตรงนี้ปิดไว้นะครับตัวถนนเนี่ยมันก็จะเป็นสีเหลืองใช่ไหมเส้นถนนเป็นสีเหลืองแล้วก็เงาเป็นออกอยู่ในโทนน้ำเงินตรงนี้นะครับเปิดตามาเราจะใช้เลเยอร์มาสก์ในการลบสีที่มันเกิดกับที่ถนนตรงนี้เลเยอร์มาสก์เนี่ยนะครับจะคล้ายๆกับยางลบก็คือเราเอาไปลบในส่วนภาพที่เราไม่ต้องการแต่มันแตกต่างกับยางลบก็คือเมื่อลบไปแล้วเราสามารถคืนสิ่งที่เราลบไปได้อันนี้คือ layer mask ตัว adjustment layer ที่มันอยู่ในตรงนี้นะครับคลิกไปทุกตัวตรงนี้คือ adjustment layer มันมาพร้อมกับ layer mask อยู่แล้วข้างๆตรงนี้คือเครื่องหมายของ adjustment layer นะครับถ้าคลิกเข้ามาถ้าคลิกตรงนี้ตรงนี้คือ layer mask มันมาพร้อมกับ layer mask อยู่แล้วเทคนิคการใช้เลเยอร์มาสก์ก็คือถ้าตรงนี้เป็นสีขาวเราก็เอาสีดำมาระบายสีขาวคือแสดงเราเอาสีดำมาระบายเพื่อที่จะปิดหรือว่าลบในส่วนตรงนี้แล้วเราจะใช้สีดำยังไงล่ะเราก็ให้มาดูตรงนี้นะครับถาดสีตรงนี้มันจะมีสีขาวกับสีดำเนี่ยถ้ามันเป็นสีอื่นอยู่นะครับให้กดตัว D-Doc นะครับเพื่อที่จะรีเซ็ตตรงนี้ให้มันเป็นสีขาวดำและสีที่อยู่ข้างบนก็คือสีที่จะถูกเลือกหรือถูกใช้เขาเรียกว่า Foreground นะครับสีที่อยู่ข้างล่างคือ Backgroundเราต้องเอาสีดำขึ้นมาเพราะว่าเลเยอร์มาสก์เนี่ยมันเป็นสีขาวนะครับเราใช้สีดำมาบังสีขาวเพราะฉะนั้นเราก็สลับเอาสีดำขึ้นมาโดยการกดตรงนี้หรือว่ากด Hotkey X ก็ได้นะครับจะเป็นการสลับเอาสีขาวกับสีดำขึ้นมาแล้วเราก็ใช้ตัวบรัชก็คือตัวแปรงตรงนี้นะครับหรือว่า Hotkey B เนี่ยมาระบายแค่นั้นเองเลเยอร์มาสก์ทำงานกับสีขาวและสีดำถ้าตรงนี้เป็นสีดำเราก็เอาสีขาวไประบายนะครับหลังจากนั้นเราเอาแปรงมาวางไว้ที่พื้นที่ทำงานตรงนี้เราจะเห็นแปลงของเราเราก็ปรับขนาดของแปลงนะครับใน Mac ให้กด Control Option เลื่อนเมาส์ซ้ายขวาจะเป็นการปรับขนาดของแปลงแต่ถ้าเลื่อนเมาส์ขึ้นลงเนี่ยมันจะเป็นการปรับความฟุ้งความนุ่มของตัวขอบแปลงนะครับถ้าใน Windows ให้กด Alt คลิกขวาเลื่อนเมาส์ซ้ายขวาหรือขึ้นลงเหมือนกันนะครับเป็นการปรับขนาดแล้วก็การปรับความนุ่มหลังจากนั้นเราก็ให้มาคลิกที่ตรงนี้นะครับพอใช้งานบรัชปุ๊บให้ไปคลิกที่ตรงเลเยอร์มาสก์แล้วก็ระบายพอระบายไปเห็นไหมครับปรับขนาดของบรัชเนี่ยให้มันพอดีซูมเข้าหน่อยนะครับวิธีการซูมก็กด Hotkey Z แล้วก็ซูมเข้ามานะครับระหว่างซูมเยอะๆถ้าอยากจะเลื่อนภาพให้กด Space Bar ค้างไว้จะเป็นรูปมือเนี่ยแล้วเราก็เลื่อนผมเอาตรงนี้หลบหน่อยนะครับหลังจากนั้นกด B กลับมาที่บรัชแล้วก็ระบายเอาสีดำระบายพอระบายนะครับเห็นไหมครับเลเยอร์มาสตรงนี้เป็นสีดำละสีขาวจะถูกสีดำบังสีดำมันเข้มกว่ามันก็บังสีขาวแค่นั้นก็ไล่ระบายในส่วนที่เราไม่ต้องการแค่นี้เองนะครับระบายตรงนี้จะเนียนไม่เนียนก็อยู่ที่การระบายว่าเราระบายเนี่ยดีหรือเปล่าระบายเนียนหรือเปล่านะครับอาจจะต้องใช้เวลากับมันหน่อยนะครับทีนี้ถ้าสมมุติว่าผมระบายเกินขึ้นมาเห็นไหมครับผมระบายเกินขึ้นมาคือสีดำเนี่ยมันไปบังสีขาวเกินขึ้นมาถ้าอยากจะเอากลับมาที่ผมบอกคือมันคล้ายๆยังลบแต่ยังลบที่คืนค่าได้ผมก็เอาสีขาวที่มันระบายเกินขึ้นมาระบายนะครับวิธีการเอาสีขาวมาระบายก็คือทำให้ตรงนี้เป็นสีขาวก็คือกด X เปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วก็เอาแปรงไประบายกลับคืนมาแค่นั้นเองนะครับตรงไหนเราระบายเกินเราก็เอาแปรงไประบายกลับคืนมาแค่นั้นส่วนที่ยังระบายไม่ถึงก็กด X อีกรอบสลับเป็นสีดำ
แล้วก็ปรับขนาดแปลงให้มันพอดีแล้วเราก็ไปไล่ระบายในส่วนที่เราต้องการจะไม่ให้โดนเอฟเฟกต์ของตัวเลเยอร์มาระบายแค่นี้เองนะครับระบายเนียนไม่เนียนเนี่ยอยู่ที่การระบายละระบายเร็วๆอันนี้ซูมออกมา 100% กริดสกรีนเห็นไหมครับใบไม้เปลี่ยนสีแล้วง่ายๆเลยนะครับอันนี้เป็นเทคนิคแรกนะครับก็คือเราใช้ Hue and Saturation ในการเปลี่ยนสีของใบไม้หลังจากนั้นเราก็ใช้ Layer Mask มาเพื่อที่จะเลือกกำหนดส่วนที่จะให้เอฟเฟกต์ของตัว Hue and Saturation เนี่ยมันแสดงนะครับส่วนภาพต่อไปเนี่ยเราจะใช้เทคนิคการเลือกใบไม้เข้ามาที่ภาพต่อไปนะครับสำหรับภาพนี้นะครับเราก็จะใช้เทคนิคเดียวกับที่ทำในภาพก่อนหน้านั้นก็คือเราไปใช้ Hue and Saturation ตรงนี้แหละเพื่อที่จะทำการเปลี่ยนสีใบไม้ผมเลือก Hue and Saturation ขึ้นมานะครับแล้วผมไปเลือกเปลี่ยนสีใบไม้แต่ทีนี้ผมเปลี่ยนเนี่ยผมขี้เกียจมานั่งระบายเพราะว่ามันอาจจะทำให้ตัวพื้นที่ท้องฟ้าเนี่ยมันโดนด้วยใช่ไหมครับผมขี้เกียจระบายผมลบก่อนผมจะใช้เทคนิคการเลือกเฉพาะสีที่มันเป็นโทนของใบไม้จริงๆเลยโดยใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Color Range Color Range เนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับไปที่ Select แล้วก็เลือก Color Rangeเลือก color range ขึ้นมา color range คือการเลือกสีที่ต้องการเปิดเครื่องมือขึ้นมานะครับเราจะเห็นหน้าตาอย่างเงี้ยไม่ต้องตกใจไปนะครับให้เรามาเลือกตรงนี้นะครับคลิก drop down ขึ้นมาถ้าใครอยู่ที่ตรงสีอื่นเนี่ยเราไม่สนใจเราเลือกที่ sample color แล้วก็คลิกเข้าไปที่สีใบไม้เลยพอคลิกเข้าไปสีใบไม้ปุ๊บตัวหน้าต่างตรงนี้จะเปลี่ยนสีขาวๆก็คือสีที่มันถูกเลือกที่เรากำลังจะเลือกเราคลิกไปที่สีฟ้าท้องฟ้าโทนของท้องฟ้าสีของท้องฟ้าก็จะถูกเลือกเราคลิกไปที่สีเหลืองตรงนี้เฉพาะสีเหลืองก็ถูกเลือกนะครับเราอยากจะขยายช่วงการเลือกให้มันครอบคลุมสีเขียวสีเหลืองสีน้ำตาลตรงนี้ทั้งหมดเราคลิกไปนะครับสมมติว่าผมคลิกที่หญ้าตรงนี้แล้วให้ไปคลิกที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับคลิกที่เครื่องหมายบวกหลังจากนั้นพอคลิกที่เครื่องหมายบวกแล้วเอาเมาส์มาวางไว้ที่พื้นที่ทำงานเราจะเห็นตัวรอดูสีแล้วก็มีเครื่องหมายบวกเราก็ใช้การคลิกแล้วก็ลากเลยนะครับลากปุ๊บพอเราลากไปลากมาเห็นไหมครับพื้นที่สีเขียวของใบไม้เนี่ยมันถูกเลือกแล้วเราก็ลากให้มันครอบคลุมตรงไหนยังไม่ครอบคลุมเราก็ไล่คลิกเลือกไปหลังจากนั้นตรงนี้พอได้ใกล้เคียงละเราเห็นว่าใกล้เคียงละเรามาปรับตัว Fuzziness ตรงนี้นะครับก็คือปรับขอบเขตของการเลือกขยายออกมาหน่อยตอนนี้เนี่ยผมว่าผมเลือกโอเคแล้วส่วนของใบไม้ที่ผมจะเอามาเปลี่ยนสีถ้าคิดว่าโอเคแล้วนะครับให้กดโอเคพอกดโอเคเราจะได้ selection เฉพาะส่วนของตัวใบไม้ที่เราจะทำการเปลี่ยนสีหลังจากนั้นไปที่เหมือนเดิมนะครับตัวนี้แล้วก็เลือก Hue and Saturation พอเลือก Hue and Saturation ที่หน้าต่างเลเยอร์ของ Hue and Saturation มันจะสร้าง Layer Mask ให้โดยอัตโนมัตินะครับเหมือนตัวอย่างเมื่อกี้เลยตัวอย่างเมื่อกี้ก็คือเราจะทำ Layer Mask เองแต่ตอนนี้เราให้ตัวโปรแกรมเนี่ยมันสร้าง Layer Mask ให้โดยอัตโนมัติสีดำก็คือพื้นที่ท้องฟ้าตรงนี้ถูกสีดำบังมองไม่เห็นพื้นที่สีขาวก็คือพื้นที่ที่จะทำการเปลี่ยนสีนะครับให้กลับมาคลิกที่ตรงนี้เครื่องมือตรงนี้นะครับแล้วก็กลับมาที่เครื่องมือ Hue Saturation เราก็มาปรับตัว Hue นะครับพอปรับเห็นไหมครับสีที่มันถูกเปลี่ยนก็คือช่วงโทนสีเขียวสีเหลืองที่เราเลือกแล้วนะครับเราเลือกเสร็จปุ๊บแล้วเราก็มาปรับจูนลด saturation ลงหน่อยเพราะว่าสีใบไม้เปลี่ยนสีมันคงไม่สดแดงมากแล้วก็ปรับโทนเนี่ยลด saturation ให้มันออกแบบใบไม้แห้งๆหน่อยนะครับเนี่ยเราก็ได้โทนใบไม้เปลี่ยนสีแล้วนะครับลองดูภาพก่อนหลังนะครับภาพก่อนหลังก็คือให้คลิกปิดตาตรงนี้นะครับก่อนสีเขียวอื้อเลยนะครับหลังออกโทนใบไม้เปลี่ยนสีนะครับก่อนหลังภาพนี้ก็เหมือนกันนะครับก่อนหลังก่อนหลังเทคนิคนี้เป็นเทคนิคในการเปลี่ยนสีใบไม้ที่ง่ายแล้วก็ไม่ซับซ้อนนะครับทุกคนสามารถทำได้ง่ายๆนะครับโดยใช้ Hue and Saturation ร่วมกับ Layer Mask นะครับลองเอาไปทดลองใช้กันดูง่ายๆไม่ซับซ้อนใช้เวลาแป๊บเดียวสำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับก่อนจากกันไปถ้าถูกใจยังไงช่วยกด Subscribe Like Share ให้กับ PhotoHack ด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ